จะเป็นตัวฟ้องทุกสิ่งอย่างถ้าใครนอนน้อยมากก็เส้นเลือดฝอยในตาจะแบบชัดมากนะคะเปลือกตาบวมมีการคั่งน้ำมันมีผลถึงไทรอยด์ฮอร์โมนด้วยนะพวกเรารู้ไหมว่าการที่เปลือกตาบวมก็คือการที่ไทรอยด์ฮอร์โมนลดการทำงานลงเพราะฉะนั้นในคนที่นอนดึกร่างกายมันก็ต้องเซฟตัวเองโดยการลดระดับการเผาผลาญในร่างกายลงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบว่าคนที่นอนดึกก็จะอ้วนเพราะอะไรเพราะว่าสวัสดีค่ะ9สัญญาณการนอนน้อยก่อนที่เราจะเข้าสู่9สัญญาณการนอนน้อยพวกเราต้องรู้เรื่องที่สำคัญเกี่ยวกับการนอนก่อนว่าคนเราต้องการนอนวันละกี่ชั่วโมงมันขึ้นอยู่กับช่วงวัยค่ะแต่ละวัยเนี่ยต้องการนอนไม่เหมือนกันอันนี้ไปรวบรวมมาให้นะจ๊ะทารกนี่ก็คือ3เดือนแรกนอนทั้งวันนะ 14-17 ชั่วโมงเอาง่ายๆเด็กยิ่งอายุน้อยยิ่งนอนเยอะแล้วก็ถ้าเด็กโตขึ้นมาหน่อยอย่างเด็กที่บ้านขวบ2ขวบก็ 11-14 ชั่วโมงนะคะ 3-5 ขวบ 10-13 ชั่วโมงยิ่งถ้าให้เด็กนอนดึกนี่ไม่ดีเลยนะหรือถ้าเด็กโตขึ้นมาหน่อย 6-13 ปีได้เด็กประถม 9-11 ชั่วโมงเข้านอน2 ทุ่มตื่น6 โมงเช้ามันมีผลกับเรื่องของโกรทฮอร์โมนโดยตรงถ้าเด็กนอนน้อยกว่านี้โกรทฮอร์โมนของเด็กเนี่ยมีผลต่อเรื่องของความสูงใครที่อยากให้ลูกสูงต้องให้ลูกนอน2 ทุ่มแล้วถ้าเด็กวัยรุ่นอายุ14 15-17 8-10 ชั่วโมงอย่างน้อยๆก็ต้องมี8นะห้ามนอนน้อยกว่านั้นนะคะเรื่องนี้สำคัญสุดๆยิ่งถ้าเด็กเล็กนอนน้อยนี่มีผลกับเรื่องการทำงานของสมองเลยนะต่อมาในผู้ใหญ่นอน 7-9 ชั่วโมงแต่พออายุมากกว่า65 ปีก็อาจจะนอนแบบไม่ถึง9ชั่วโมงนะก็ 7-8 ชั่วโมงนอนเยอะเกินไปก็ไม่ดีแล้วนะในผู้สูงอายุนะทีนี้เรามาดูซิว่าถ้าเกิดเรานอนน้อยกว่านี้1ก็คือเราจะรู้สึกหงุดหงิดนะอารมณ์เสียง่ายไม่มีสมาธิคนรอบข้างจะบอกเราได้ดีที่สุดการทำงานของเรามันจะลดประสิทธิภาพลงฮอร์โมนความเครียดมันจะสูงมันจะมีผลต่อฮอร์โมนเพศทำให้ฮอร์โมนเพศดรอปลงข้อที่2นะความจำไม่ดีฟังก์ชันการทำงานของสมองมันเสียไปเวลาที่เรานอนน้อยถูกไหมข้อที่3ก็คือแน่นอนหลายคนก็ต้องการปลุกร่างกายให้ตื่นเพราะฉะนั้นเราก็จะไปหาอะไรก็ตามที่มาปลุกร่างกายให้ตื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาเฟอีนหรือบางคนสูบบุหรี่นะคะก็จะรู้สึกแบบตื่นตัวสดชื่นเพราะฉะนั้นมันก็มีแต่ abuse ร่างกายทำให้แบบร่างกายยิ่งโทรมหนักเข้าไปใหญ่ต้องการอะไรอีกกินขนมของหวานจ้าใครเป็นไหมการนอนดึกจะกระตุ้นให้ร่างกายอยากกินแป้งอยากกินน้ำตาลหรือตอนกลางวันเพราะตอนกลางวันเราก็จะแบบง่วงๆเพลียๆก็จะหาอะไรกินเพื่อที่จะทำให้ปลุกให้ร่างกายมันตื่นแต่ว่าร่างกายมันมักจะอยากกินน้ำตาลของหวานเพราะว่ามันเป็นการให้ energy กับร่างกายอยากได้สดชื่นด้วยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะเวลาที่เรานอนดึกเป็นนิสัยคำตอบก็คือน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นนี่เป็นสัญญาณของการนอนน้อยเพราะฉะนั้นใครที่จะลดน้ำหนักเรื่องที่จะต้องไปแก้นะคะเรื่องแรกเลยก็คือไปสังเกตเรื่องการนอนจังหวะการนอนของตัวเองระยะเวลาในการนอนของตัวเองด้วยในผู้ใหญ่เท่าไหร่นะ 7-9 ชั่วโมงใช่ป่ะน้ำหนักเพิ่มแล้วอะไรอีกซึมเศร้าจากสารเคมีในสมองที่มันอิมบาลานซ์เพราะฉะนั้นในคนที่มีภาวะซึมเศร้าอยู่แล้วการนอนน้อยยิ่งไปกระตุ้นอาการให้เป็นมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องรู้เท่าทันนะว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องอะไรล่ะ1เริ่มน้ำหนักขึ้นมีภาวะทางอารมณ์เสียง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ค่อยโฟกัสนะแล้วก็มีเรื่องของการซึมเศร้าคิดแต่เรื่องลบๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้รู้เลยว่าแบบร่างกายมันฟ้องมันต้องการการซ่อมแซมมันต้องการการช่วยเหลือการนอนจะเป็นวิธีการปรนนิบัติร่างกายที่ดีที่สุดต้องเข้านอนก่อน5 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่งเนี่ยกำลังดีไม่เร็วไปไม่ดึกไปเพราะว่ามันจะได้จับเวฟแรกทันนะคะของการปล่อยโกรทฮอร์โมนนะข้อ7ตื่นแล้วไม่สดใสตื่นมาแล้วก็แบบงัวเงียอยากจะนอนต่อนี่เป็นสัญญาณของการนอนน้อยก็ต้องสังเกตตัวเองนะบางที7 ชั่วโมงงัวเงียก็แสดงว่าพรุ่งนี้ก็ต้องเพิ่มเป็น8อันนี้ต้องคอยสังเกตตัวเองแล้วก็แยกเป็นข้อๆไปต่อมาเป็นสิวอิมมูนลดลงภูมิคุ้มกันในร่างกายลดลงสิวขึ้นง่ายตรงไปตรงมานอนดึกสิวขึ้นเพราะภูมิคุ้มกันลดลงแล้วก็สุดท้ายตาจะเป็นตัวฟ้องทุกสิ่งอย่างถ้าใครนอนน้อยมากก็เส้นเลือดฝอยในตาจะแบบชัดมากนะคะเปลือกตาบวมมีการคั่งน้ำมันมีผลถึงไทรอยด์ฮอร์โมนด้วยนะพวกเรารู้ไหมว่าการที่เปลือกตาบวมก็คือการที่ไทรอยด์ฮอร์โมนลดการทำงานลงเพราะฉะนั้นในคนที่นอนดึกร่างกายมันก็ต้องเซฟตัวเองโดยการลดระดับการเผาผลาญในร่างกายลงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบว่าคนที่นอนดึกก็จะอ้วนเพราะอะไรเพราะว่าเขาเรียกซับคลินิคอลไฮโปไทรอยด์ก็คือไทรอยด์ฮอร์โมนก็จะทำงานลดลงเข้าใจยังว่าการนอนสำคัญแค่ไหนมันมีผลกับฮอร์โมนตัวอื่นๆไปหมดเล
เลยนะคะโอเคนะคะพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ9สัญญาณของการนอนน้อยนะคะซึ่งวันนี้ถ้าใครมีสัญญาณพวกนี้ต้องไปปรับเปลี่ยนแก้นะคะทีนี้มาพูดถึงวิธีการแก้ไขเราปรับตั้งแต่เรื่องของอาหารการกินก็คือในมื้อเย็นก่อนนอน 2-3 ชั่วโมงไม่ควรกินอาหารมื้อหนักแล้วก็ไม่ควรกินเนื้อสัตว์เยอะเพราะโปรตีนที่เยอะที่หนักมันจะทำให้ร่างกายตื่นตัวหรือก็ไม่ควรที่จะไปออกกำลังกายก่อนนอนนะคะถ้าเรามีปัญหาเรื่องการนอนอยู่แล้วนะการใช้เมลาโทนินมาช่วยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีและปลอดภัยกับร่างกายนะเมลาโทนินเนี่ยหมอก็จะแนะนำขนาด1มิลลิกรัมเพื่อที่จะไปเสริมในเรื่องของเมลาโทนินตามธรรมชาติที่เรามีอยู่แล้วมันไม่ไปรบกวนต่อมใต้สมองที่เขาผลิตเมลาโทนินปริมาณปกติของเขาออกมาถ้าเกิดว่าเรากินขนาดเมลาโทนินสูงจนเกินไปเช่นแบบบางคนกิน10คือแบบไม่ควรทำแบบนั้นเมลาโทนินเนี่ยกินขนาดแบบต่ำๆมันก็จะช่วยทำให้เราเคลิ้มแต่เราก็ต้องเข้านอนตามนั้นนะคะก็สามารถกินได้ทุกวันนะคะโอเคนะสำหรับวันนี้นะคะก็เอาความรู้ไปใช้นะคะแล้วก็ไปปรับในเรื่องของการนอนกันนะคะโอเคนะคะทุกคนก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะวันนี้ไปก่อน